ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั้นเนี่ยดำเนินมาเนี่ยครับเข้าสู่ปีที่3แล้วอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ยนักการเมืองฝ่ายค้านในยูเครนใครที่ไม่เห็นด้วยกับวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นเนี่ยครับก็จะถูกดำเนินคดี หรือว่าถูกดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งจนไม่สามารถที่จะอยู่ในประเทศยูเครนได้นะครับหลายฝ่ายนั้นก็มองว่าการกระทำของวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นมันเข้าขั้นเผด็จการหรือไม่หรือถึงแม้ว่าในช่วงเวลาเดือนมีนาคมนั้นยูเครนจะต้องเข้าสู่เรื่องของการเลือกตั้งเพื่อเปลี่ยนผู้นำประเทศใหม่แต่ดูเหมือนว่ายูเครนนั้นไม่ได้ใส่ใจวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นบอกว่าจะไม่มีการจัดการเลือกตั้งในเวลานี้แล้วล่าสุดครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้เนี่ยทางด้านเซอร์เก้เดมเชนโกนะครับซึ่งเป็นสสจากพรรครับใช้ประชาชนพรรคนี้เนี่ยก็เป็นพรรคของประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั่นแหละครับได้ออกมาแสดงความคิดเห็นผ่านสถานีข่าวออนไลน์ของยูเครนว่าวันนี้เนี่ยการบริหารงานในรัฐบาลของวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นเนี่ยเซเลนสกี้รวบอำนาจทั้งหมดเอาไว้ในมือของเขาแต่เพียงผู้เดียวนะครับทำการตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างแทนรัฐบาลไปทั้งหมดแล้วอ้างว่านี่เป็นการตัดสินใจแทนรัฐบาลซึ่งเขาก็บอกนะครับว่าบางอย่างเนี่ยเขาก็เห็นด้วยนะเพราะเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลเพราะว่าในเวลานี้เนี่ยประเทศนั้นอยู่ในภาวะสงครามต้องการคนที่ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดดังนั้นเนี่ยการที่วโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นเนี่ยรวบทุกอย่างเอาไว้เป็นสิ่งเดียวนั้นมันก็เป็นเรื่องที่เป็นไปได้แต่ทางด้านเซอร์เก้เดมเชนโกนั้นก็บอกว่าคนยูเครนเนี่ยนะฮะเขารับไม่ได้นะกับสิทธิเสรีภาพที่คนยูเครนเคยเป็นนะครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าสิ่งสำคัญนั้นเนี่ยมันจะทำให้ประเทศยูเครนนั้นสามารถเอาชนะรัสเซียได้หากถูกปกครองด้วยระบบเผด็จการนะครับก็บอกว่าถ้ามีการตัดสินใจที่เด็ดขาดไม่มีใครมาคอยขัดแข้งขัดขาเนี่ยนะครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันจะนำพาไปสู่ความมุ่งมั่นในการเอาชนะรัสเซียได้ในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านพลเอกลอยด์ออสตินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐลอยด์ออสตินเนี่ยหลังจากที่ไปป่วย2 ครั้งเข้าโรงพยาบาลมา2 รอบล่าสุดนั้นเดินทางมาที่ฐานทัพอากาศแรมสไตน์ในเยอรมนีนะครับเพื่อที่จะมาประชุมแล้วก็บอกว่าวันนี้สหรัฐอเมริกานั้นยังคงยืนหยัดเคียงข้างยูเครนเพราะเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่ต้องจะทำและสหรัฐนั้นใส่ใจกับเสรีภาพที่กำลังตกอยู่ในความเสี่ยงรวมถึงเพราะมันเป็นสิ่งสำคัญต่อความมั่นคงของสหรัฐดังนั้นสหรัฐเนี่ยนะครับจะต้องเผชิญกับอันตรายร้ายแรงครั้งใหม่หากไม่ให้การสนับสนุนยูเครนดังนั้นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนี้ก็บอกนะครับว่าระบบขับเคลื่อนด้วยเผด็จการก็คือหมายถึงรัสเซียนั้นเนี่ยกำลังคิดที่จะดำเนินการกวาดล้างประชาธิปไตยออกจากแผนที่ไปด้วยซึ่งการให้สัมภาษณ์ของออสตินเนี่ยนะฮะลอยออสตินกับเซอร์เก้เดมเชนโกนั้นเนี่ยมันย้อนแย้งกันพอสมควรนะฮะเพราะเดมเชนโกเป็นสสยูเครนยอมรับวันนี้ยูเครนปกครองด้วยเผด็จการแต่ลอยออสตินบอกว่านี่คือเสรีภาพและเผด็จการกำลังลุกไล่เพื่อที่จะเอายูเครนนั้นออกจากแผนที่โลกไปนะครับนั่นคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นที่ผ่านมาเนี่ยสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยมักจะกล่าวอ้างนะครับเรื่องของประชาธิปไตยแต่วันนี้เนี่ยน่าจะเป็นการพิสูจน์ชัดเจนว่าเมื่อยูเครนออกมายอมรับว่าประเทศเนี่ยตอนนี้กำลังปกครองด้วยระบอบเผด็จการและไม่มีการเลือกตั้งผู้นำในวาระที่ควรจะเป็นแต่สหรัฐอเมริกานั้นเมินเฉยกับเรื่องนี้ถ้าเป็นประเทศอื่นนะโดนสหรัฐอเมริกากดดันไปนานแล้วนะครับแต่วันนี้ก็ชัดเจนแล้วค่ะเพราะว่าสหรัฐอเมริกาก็หนุนในการต่อสู้ของยูเครนมาโดยตลอดนะคะอีกประเด็นเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์แล้วก็ระบบป้องกันภัยทางอากาศมีการเปิดเผยจากเจ้าหน้าที่ตะวันตกนะคะ2 นายด้วยกันเนี่ยให้สัมภาษณ์กับแหล่งข่าวแล้วบอกว่าณตอนนี้เองเนี่ยพอเขาไปดูการโจมตีทางด้านของรัสเซียก็จะเห็นว่ารัสเซียเนี่ยมีการยิงขีปนาวุธจำนวน5 ลูกที่ถูกยิงเข้ามาก็จะมีทางด้านของยูเครนเนี่ยพยายามจะสกัดเอาไว้ให้ได้ในอัตราส่วนคือ4-5หมายความว่ายูเครนจะต้องสกัดให้ได้4 ลูกแต่เขาก็มองแบบนี้ว่าอีกไม่นานเนี่ยยูเครนอาจจะเหลือเพียงแค่การสกัดขีปนาวุธจากรัสเซียเพียงแค่1 ลูกเท่านั้นเนื่องจากว่ากองกำลังของยูเครนกำลังขาดแคลนขีปนาวุธสำหรับระบบป้องกันภัยทางอากาศวันนี้เนี่ยมีเพียงแค่ขีปนาวุธจากทางฝรั่งเศสนะคะที่ใช้ในกองทัพของยูเครนและถ้าเกิดว่าสถานการณ์ยังไม่เปลี่ยนแปลงแบบนี้เจ้าหน้าที่รัฐบาล2 คนเนี่ยเขาก็มองแบบนี้ว่าขีปนาวุธสำหรับระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนเนี่ยมันอาจจะค่อยๆหมดไปภายในสิ้นเดือนมีนาคมนี้หรือมันอาจจะแทบไม่เหลือเลยขณะเดียวกันค่ะเมื่อวานนี้เยนสโตลเทนเบิร์กเลขาธิการของนาโต้เนี่ยก็มีการประกาศว่าชาติสมาชิกที่อยู่ในทวีปยุโรปนั้นจะมีการลงทุนในกิจการป้องกันประเทศเนี่ยเงินรวมกันถ้าตีเป็นเงินไทย16 ล้านบาททำให้สัดส่วนการใช้จ่ายด้านกลาโหมภาพรวมของชาติยุโรปที่เป็นสมาชิกนาโต้บรรลุเป้าหมาย 2% ของ GDP
ขณะเดียวกันยังมีการเรียกร้องว่าให้ชาติพันธมิตรนาโต้เนี่ยให้ส่งทั้งเครื่องกระสุนให้กับยูเครนโดยเน้นความสำคัญในการป้องกันทางอากาศของยูเครนด้วยช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าเยอรมนีฝรั่งเศสโปแลนด์เนี่ยได้มีการจัดตั้งหรือมีการประชุมร่วมกันนะคะในการที่จะจัดหากระสุนปืนพิสัยไกลให้กับทางด้านของยูเครนโดยใช้ผลกำไรหรือว่าการอายัดทรัพย์สินจากทางด้านของรัสเซียนี่แหละค่ะครับนี่ก็เป็นการออกมาเปิดเผยนะครับว่าจรวดสำหรับสกัดขีปนาวุธนั้นเนี่ยมันหมดแล้วนะฮะเมื่อก่อนเนี่ยยิงมา5ลูกเนี่ยสกัดได้เนี่ย4ลูกนะฮะวันนี้เนี่ยก็บอกว่ายิงมา5เนี่ยสกัดได้แค่ลูกเดียวและมันจะมีใช้เนี่ยไปแบบเนี้ยแค่ถึงเดือนมีนาคมนี้เท่านั้นสิ้นเดือนมีนาคมนี้เท่านั้นก็คือเหลือเวลาอีก2สัปดาห์เท่านั้นถ้าหากตะวันตกนั้นเนี่ยไม่รีบส่งระบบป้องกันภัยทางอากาศนะฮะโดยเฉพาะเจ้าตัวขีปนาวุธเนี่ยจะทำให้ยูเครนนั้นอยู่ในภาวะยากลำบากมากยิ่งขึ้นในขณะที่ทางด้านพลเอกอเล็กซานเดอร์เซียสกี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของยูเครนนั้นออกมาบอกนะครับว่าการพัฒนาระบบอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนกำลังถือว่าเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้กองทัพยูเครนนั้นได้เปรียบเหนือรัสเซียที่มีจำนวนทหารมากกว่าเขาบอกว่าการพัฒนาใช้ระบบอากาศยานไร้คนขับเป็นสิ่งที่ตัวเองให้ความสำคัญลำดับต้นๆเรากำลังมองหาแนวทางที่สร้างความได้เปรียบในเชิงคุณภาพแม้กำลังรบของฝ่ายตรงข้ามจะมีจำนวนมากนะครับแต่เขาบอกเนี่ยครับว่าตอนนี้เนี่ยการใช้โดรนที่เพิ่มมากขึ้นของทั้งสองฝ่ายได้เปลี่ยนรูปแบบสงครามออกจากสนามรบมาเป็นการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานสำคัญทางทหารพลังงานและการขนส่งของฝ่ายตรงข้ามแทนเนื่องจากยูเครนนั้นมีจำนวนทหารและอาวุธน้อยกว่ารัสเซียฝ่ายรัสเซียจึงใช้การเพิ่มแรงกดดันต่อกองทัพยูเครนตามพื้นที่แนวหน้าทั้งหมดและค่อยๆรุกคืบเข้ามาอย่างต่อเนื่องด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินซึ่งเพิ่งชนะการเลือกตั้งในรัสเซียเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาและก็ได้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีต่ออีกครั้งหนึ่งเนี่ยครับก็บอกว่ากองกำลังของรัสเซียนั้นมีความได้เปรียบเหนือยูเครนในสมรภูมิรบและให้คำมั่นสัญญาว่าจะดำเนินปฏิบัติการทางทหารต่อไปในขณะที่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาวโลดิเมียร์เซเลนกี้ผู้นำยูเครนนั้นได้มีคำสั่งปฏิรูปกองทัพโดยจะตั้งหน่วยสำหรับควบคุมโดรนแยกออกมาจากกองทัพโดยเฉพาะโดยแต่งตั้งให้ทางด้านพันเอกสุคาเรฟสกี้เป็นผู้รับผิดชอบการพัฒนาโดรนและการใช้ทหารในงานโดรนโดยเฉพาะนะครับเรานักวิเคราะห์การทหารมองว่าโดรนอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ยูเครนนั้นมีความได้เปรียบทางเทคโนโลยีเหนือรัสเซียเนื่องจากรัสเซียกำลังประสบปัญหาขาดแคลนกระสุนปืนใหญ่เนื่องจากว่ายูเครนนั้นกำลังประสบปัญหาขาดแคลนกระสุนปืนใหญ่และอาวุธต่างๆอย่างไรก็ตามรัสเซียเองนั้นก็กำลังเร่งพัฒนาอุตสาหกรรมโดรนของตนเองเช่นเดียวกันการที่โดรนมีขนาดเล็กลงมีอานุภาพร้ายแรงมากขึ้นก็บินได้ไกลขึ้นทำให้ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมากองทัพยูเครนส่งฝูงโดรนเข้าไปโจมตีโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียได้สำเร็จหลายครั้งโดยทำลายกองกำลังการผลิตน้ำมันรัสเซียไปทั้งสิ้นเนี่ย 7% ในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้นอกจากนี้ยูเครนยังได้ใช้โดรนทางน้ำและทางอากาศโจมตีกองเรือทะเลดำของรัสเซียในไครเมียอีกด้วยโดยบางครั้งก็โจมตีได้สำเร็จส่งผลให้กระทรวงกลาโหมของรัสเซียให้คำมั่นในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าจะปกป้องกองเรือจากการโจมตีครั้งต่อไปด้วยครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ